พอเรารักดนตรีแล้วก็เสพดนตรีเยอะครับอินพุตเหล่านั้นมันก็กลายมาเป็นขาแปรในวันนี้ในช่วงผมเคยเห็นอาร์ติมนี่ตอนเด็กๆเสื้อแหวกอกไอ้การติดกระดุมน้อยเม็ดเฮ้ยมันก็เท่ดีนะมันคือจะแต่งอะไรก็ได้ในแบบที่เราอยากแต่งคือจีดากอนชอบความช่างเลือกของเขาแตกต่างยกตัวอย่างกับ Dior ที่ผ่านมาการทำงานอย่างนี้แหละคือการทำงานที่สุดท้ายแล้ว 99% น่ะมันจะตรงเป้าแล้วไอ้โมเมนต์ที่อยู่ในงานอ่ะโอ้ my god แบบโอ้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วอันเนี้ยคือหนึ่งในโชว์ที่พัดใจแล้วโคตรเจ๋งเลยคือนาโอมิแคมเบลคือท่าเดินเขาแววตาท่าทางโอ้โคตรทรงพลังเลยภาษาไทยคือมันแรดผสมตัวยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Seven Things We Love About นะคะกับเริ่มต้นเขียนมาเพจคอนเทนต์ครีเอเตอร์ของ The Salad Pop ค่ะและฝนภัทรรินพงศ์ประสิทธิ์เจ้าของแบรนด์วินภัทรรินค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญถึง2ท่านนะคะเราว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักเขาอยู่แล้วเพราะเขาเป็นถึง House Ambassador ของ Dior นะคะแล้วก็ยังร่วมงานกับอีกหลายวงการเลยไม่ว่าจะเป็นระดับโลกต่างๆไปจนถึงเขาแอบมองเราอยู่ข้างๆ เรารู้สึกแปลกๆแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ติด500คนผู้ทรงอิทธิพลที่สุดนะคะจากเว็บไซต์ Business of Fashion นะคะเราแอบไปเจอเขากันเลยดีกว่าค่ะวันนี้กับมายภาคภูมิและอโปณัฐวินค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาจริงเมื่อกี้ปิดไม่มิดแล้วแหละปิดไม่มีแล้วเพราะว่าเขาแกล้งเราตลอดเวลาซึ่งพี่ๆเนี่ยเราขอยกตำแหน่งให้เป็นแบบ Friend of The Salad Pop เลยดีกว่ามาคุยกับออฟฟิศของเราเยอะมากแต่ว่าจะเป็นเรื่องทั้งผลงานการแสดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นมุมมองที่แตกต่างออกไปก็คือเรื่องของแฟชั่นนั่นเองซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมาอย่าง Business of Fashion การเป็นแบบ House Ambassador อะไรร่วมงานแบรนด์ต่างๆใช่ไหมคะซึ่งเราว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างที่จะมาแชร์กับเราได้แล้วก็เราอยากรู้เรื่องแบบ personal fashion ของพี่ในมุมแบบที่มันส่วนตัวแล้วก็ทั้ง professional ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะทวิสต์รายการเราจาก Seven Things We Love About เป็นอะไรคะ Seven Things My Apple Love About Fashion มาเรามาเจาะลึกเรามาเจาะลึกแล้วไปเริ่มข้อที่1กันเลยดีกว่าค่ะมาค่ะข้อที่1 personal style ค่ะอยากถามทั้ง2คนก่อนว่ามี personal style ของตัวเองยังไงบ้างแต่ละคน describe ตัวเองด้วยสไตล์แบบไหนคือของโปอ่ะคือถ้าพูดถึงสไตล์โปจะเรียกสไตล์ตัวเองว่า personal style เพราะว่ามันจะมีคำจำกัดความอยู่2คำก็คือลุยแล้วก็ช่างเลือกผสมกันลุยในแง่นี้คือหมายความว่าสบายและคล่องตัวแล้วก็ช่างเลือกคือหมายความว่าไอ้อย่างชุดที่ใส่มาเนี่ยก็คือเป็นชุดที่มันดูเนี๊ยบและเราสามารถเดินและลุยได้และมันเหมาะกับการที่แบบเฮ้ยสมมุติถ้าเราต้องรีบทำงานแล้วเราสามารถวิ่งได้มันจะคล่องตัวอันนี้มันคือนิยามของการแต่งตัวของโปในแบบในทุกๆลุคถ้าคนที่ฟังพอดแคสต์อยู่ตอนนี้พี่อโปใส่เป็นแบบเบลเซอร์สีขาวบางคนเขาไม่เห็นภาพใช่บางคนเขาไม่เห็นภาพลุควันนี้ที่ใส่มาก็คือเป็นเสื้อเชิ้ตข้างในสีดำออกเวสเทิร์นคาวบอยหน่อยมันก็จะเป็นกระดุมแบบว่าสี่เหลี่ยมคล้ายๆข้าวหลามตัดแล้วก็ใส่เป็นแจ็คเก็ตเป็นลินินสีขาวอกใหญ่แล้วก็ใส่พ็อกเก็ตสแควร์แล้วก็กางเกงลายฮาวทูธลายแบบขาวดำที่มันเป็นแบบคล้ายๆกับสามเหลี่ยมข้าวหลามตัดเหมือนกันแล้วก็รองเท้าเป็นรองเท้าคอร์ดชูคือแบบเป็นรองเท้าที่คล้ายๆเพนนีลอฟเฟอร์ที่มันบางกว่ามันก็จะมีความเนี๊ยบแล้วก็เป็นหนังกลับซึ่งลุคมากๆแปลว่าเป็นคนแบบแฟชั่นสุดๆตามของสุดๆนะเนี่ยสุดๆอยู่นะเอายังไงต่อก็นี่แหละคือลุคประมาณเนี้ยก็จะเป็นลุคที่คือพอคนที่เขามองเขาก็จะรู้ว่าคนเนี้ยเป็นคนช่างเลือกคือเราเป็นคนแบบนั้นโอเคมาที่พี่ใหม่บ้างค่ะโอ้ละเอียดเชียวนะของผมถ้า personal style ผมจริงๆผมอธิบายเป็นคำพูดสั้นๆยากนิดนึงผมคิดว่าผมชอบอะไรที่มันมีความคลาสสิกนิดนึงคำว่าคลาสสิกก็คือเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะดูแล้ว timeless ผมคิดว่าแบบชุดวันเนี้ยย้อนกลับไป10ปีที่แล้วตอนนี้หรือ10ปีหน้ามันก็จะดูไม่เชยจนเกินไปไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเทรนด์นี้มันใส่ไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยสำหรับความรู้สึกส่วนตัวนะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นโอเวอร์ไซส์มากๆเป็นอะไรที่สตรีทจัดๆอย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ถนัดอันนี้คือ personal style ส่วนตัวแล้วผมก็จะรู้สึกชอบอะไรที่มีความคลาสสิกย้อนกลับไปในช่วง50ถึง70จะเป็นเทสที่แบบ
สะสมไม่ว่าจะเป็นนาฬิการองเท้าหรือว่ายาวไปถึงพวกกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยผมได้อิทธิพลจากพวกนักดนตรีพวกแฟชั่นเกี่ยวกับดนตรียุคนั้นเยอะจิมมี่เฮนดริกThe Beatles หรือพวกบิดพ็อปบิดร็อกทั้งหลายแหละครับพวกนี้จะมีจีนของพวกนี้อยู่เยอะแบบตัววันนี้ใส่มาก็เป็นเสื้อหนังกางเกงหนังกางเกงหนังรองเท้าบูทเข็มขัดหนังวันนี้จะมีความเวสเทิร์นแบบอเมริกันผสมกับอังกฤษนิดนึงตรงที่แบบเห็นมันจะมีความแบบเวสเทิร์นมีความคาร์บอยแต่มันเป็นหนังอ่ะซึ่งย้อนกลับไปถ้าเป็นอเมริกันสไตล์จริงๆมันจะไม่มีหนังแบบเพียวๆอย่างเงี้ยเนาะแต่อังกฤษจะชอบทำหนังทั้งตัวมันก็จะเป็นการยีนเนาะใช่เป็นการแมทชิ่งกันแล้วก็เนี่ยหนังทั้งตัวเลยครับเสื้อหนังกางเกงหนังเข็มขัดหนังดำรองเท้าหนังดำแล้วก็มีเวสเทิร์นแบบอเมริกันผสมแต่จิวเวลรี่ก็โอเคตอนนี้เป็นบูการีแล้วรู้สึกบูการีก็มีความไทม์เลสมีความอีเทอร์นอลมันไม่มีวันตายอ่ะมันก็จะเอามาแมทชิ่งได้ง่ายครับเราไปดูใน Instagram ของพี่ไมค์ส่วนใหญ่จะชอบใส่แบบเสื้อยืดวงดนตรีแล้วก็กางเกงยีนขาแฟร์คือขาแฟร์ผมมีสัก 5-6 ขาแฟร์เยอะมากขาแฟร์ถ้าเป็นกางเกงยีนที่แบบบานตรงปลายใช่ไหมคือใส่ฟูดเนาะคือแฟร์มันมีหลายแบบเนาะแฟร์ตั้งแต่ช่วง60 70 80มันจะเป็นคาแรคเตอร์คนละแบบพูดง่ายภาษาไทยคือกระดิ่งมากกระดิ่งน้อยอ่ะใช่มันถ้าตอน6ไปปลายถ้าเป็นนักดนตรีคือจิมมี่เฮนดริกเป็นช่วงไซคิเดลิกแบบนั้นน่ะมันจะมีความแฟร์ขาจะกระดิ่งจะจัดเลยอ่ะแบบงานวัดอ่ะนึกภาพง่ายๆพอดีตัวขากระดิ่งถ้ามันขยับมาโมเดิร์นกว่านั้นหน่อยก็จะเริ่มเป็นแฟร์ที่เล็กลงเป็นแค่บูทคัทแฟร์อะไรก็ว่ากันไปครับจะชอบคาแรคเตอร์อย่างนั้นแล้วขอย้อนไปนิดนึงเราอยากรู้ว่าโมเมนต์ที่ทำให้ตัวเองชอบแบบชอบแต่งตัวชอบแฟชั่นอยากแบบ express ตัวเองเรื่องแบบเกี่ยวกับแฟชั่นอะเริ่มตั้งแต่ช่วงไหนมีความสนใจตั้งแต่ช่วงไหนเริ่มที่มาก็ได้ถ้าสนใจเนี่ยมันตั้งแต่เด็กตั้งแต่เราจำความได้ประมาณใหญ่ๆเพราะแม่ชอบแต่งตัวแม่เขาชอบไปร้านตัดเสื้อแล้วเราจำใจต้องไปด้วยเราก็จะเห็นแม่ห้อยตามไปใช่เขาไปแล้วมันมีร้านมันมีผ้าเขาเลือกผ้านั่นนู่นแล้วเขาไปทุก2-3 วันน่ะเราก็แบบจำเป็นต้องไปด้วยอ่ะเราก็ไม่รู้เรื่องหรอกตอนเด็กๆนะครับแล้วพอเราเริ่มมีโอกาสได้เที่ยวเมืองนอกตอนเด็กๆแม่เขาชอบเที่ยวมากเขาก็จะไปเข้าช็อปแบรนด์ต่างๆแบรนด์ไฮแบรนด์ต่างๆรวมถึง Dior รวมถึง Bulgari อะไรก็ตามทุกแบรนด์เขาเข้าหมดเราก็เหมือนกันก็ถูกพาไปโดยจำใจแต่มันก็จะแอบสอบแอบสอบ colorful ต่างๆแอบสอบเนื้อผ้าต่างๆแอบสอบเรื่องเรทของราคาแอบสอบในเรื่องของกิมมิคสตอรี่ต่างๆเยอะตลอดทุก 2-3 เดือนต้องไปแหละเมืองนอกมันก็เป็นงานแอบสอบแล้วเราเริ่ม explore จริงๆน่าจะเป็นช่วงม.3 ม.4 แต่มันก็เป็นสไตล์แบบที่เด็กใช่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์ในการแต่งตัวเยอะมันก็จะไปลงกับการซื้อกีตาร์กีตาร์เนาะเราก็ชอบมันที่สุดเสื้อผ้ามันก็เลยเป็นเรื่องของที่ว่าเป็นเงินที่ลำดับ3ลำดับ4แนวนั้นช่วงนั้นมีวงร็อกไทยอะไรที่มันนิยมเราก็เริ่มได้อินสไปร์มาจากตรงนั้นยกตัวอย่างง่ายๆมันต้องมีใครสักคนแหละที่ฟังอยู่เคยดูเรโทรสเปกในช่วงนั้นที่สุดพี่แนบที่มาฟังเรโทรสเปกเลยผมฟังเมทัลผมฟังแบบทรีเวียมซิมโฟนีเอ็กชิลเดนออฟบรอนอมสมัยก่อนนะครับซึ่งเรโทรสเปกก็เป็นอินสปิเรชันหนึ่งอินฟลูเอนซ์หนึ่งที่ทำให้วัยรุ่นตอนต้นๆช่วงนั้นน่าจะแต่งตัวแนวนั้นเยอะในหนึ่งของคนอีโมจริงๆพวกฝั่งอเมริกันมันแต่งกันจริงเพราะผมเคยไปเรียนแลกเปลี่ยนปีนึงผมก็แต่งอย่างนั้นกางเกงยีนแบบรัดติ้วเดฟจริงๆแล้วก็เสื้อที่มันแบบรัดต้องดาวไซส์ลงเลยอย่างนั้นแหละสไตล์ผมมันก็เป็นการเริ่ม explore จากตอนนั้นแต่ว่านั่นคือแฟชั่นโมเมนต์แรกประมาณนั้นครับทีนี้มาที่อโปบ้างอโปแฟชั่นโมเมนต์แรกคืออะไรตอนอยู่ที่บ้านแล้วที่บ้านโปเนี่ยป้ามาๆเขาจะมีห้องที่เป็นห้องแต่งตัวของพวกเขาก็จะมีแบบพวกกระจกเครื่องแต่งหน้าสผ้าอย่างเงี้ยเราอ่ะก็ชอบไปในห้องนั้นแล้วเราชอบแบบดูเสื้อผ้าที่เป็นของพ่อแม่แล้วเราจะหยิบออกมาใส่แล้วเราก็ส่องกระจกแล้วเราก็แบบหยิบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะแบบเฮ้ยเราเปลี่ยนระหว่างเสื้อของพ่อกับเสื้อของแม่ชอบสงสัยมันมีบางอย่างที่แชร์กันได้มันมีบางอย่างที่แชร์กันได้ไอ้อย่างเช่นถ้าเกิดย้อนกลับไปยุคนั้นน่ะมันจะมีเสื้อกันหนาวของมาม่าโปเป็นมาม่าที่แต่งตัวบ่อย
มันก็จะมีความที่มันเอามา mix and match กันได้เพราะป๊าก็จะเป็นแบบผู้ชายที่เนียบเพราะพี่ลองนึกภาพตามสมัยยุค 90 พวกหนังฮ่องกงอะไรก็มีอิทธิพลถูกไหมผู้หญิงก็จะแต่งแนวแบบนั้นมีความเท่มีความแบบ80 90ที่แบบเอวสูงเสื้อเชิ้ตพับแขนฟิลนั้นใช่แต่อันที่จำได้เลยแล้วมองย้อนไปว่าอะไรที่เป็นตัวเราที่สุดณวันนี้มันคือป๊ากับม้าเนี่ยเขาชอบใส่เสื้อผ้าที่สีฉูดฉาดอย่างเช่นลองนึกภาพว่าสีที่ป๊าชอบใส่คือสีเสื้อเชิ้ตสีพันเย็นซึ่งไอ้พวกนี้คือเราเห็นเพราะเขามีทุกสีที่ฉูดฉาดแล้วพอเราเอามันแต่งมาแมทช์อย่างเงี้ยแล้วแบบเอาหมวกบีนี่มาใส่บิดซ้ายบิดขวาบิดนั่นมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆเราชอบการแต่งตัวนะแล้วรู้สึกว่าสนุกที่ได้ explore สิ่งนี้หรอใช่มันรู้สึก enjoy ในโมเมนต์นั้นในโมเมนต์การเลือกมันเลยทำให้ explore แล้วโตมาเรื่อยๆว่าแบบจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบแฟชั่นแต่เด็กๆแต่ว่าพอฟังมาเมื่อกี้เรารู้สึกว่าพอย้อนกลับมาที่เราเราก็เริ่มต้นจากคล้ายๆ2คนนี้เหมือนกันคือเราเริ่มจากการที่พ่อกับแม่เราก็แต่งตัวจัดเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบคุณแม่ใส่เดรสสีฉูดฉาดลายดอกแล้วแม่เราก็เป็นคนที่จับเราใส่บอดี้โกลฟตลอดเวลาในยุคนั้นแต่คือแบบบอดี้โกลฟคือฮิตมากจริงๆยุคนั้นไม่ได้ฮิตมากงั้นเรามาต่อข้อที่2กันเมื่อกี้พี่มายแตะไปนิดนึงละเราอยากรู้เรื่องของสไตล์ไอคอนซึ่งของพี่มายเนี่ยอาจจะชัดมากจะเป็นแบบฟิลวงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะช่วยแบบเล่าให้ฟังเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมมันเป็นพอเรารักดนตรีแล้วก็เสพดนตรีเยอะครับคือผมมองว่าดนตรีมันคือการฟังด้วยหูแล้วก็ฟังด้วยตามันปฏิเสธไม่ได้ว่าการเราเห็นดนตรีการเราเสพดนตรีเราคือการเสพอาร์ตเวิร์กที่เป็นภาพด้วยเราไปดูวงดนตรีถ้าเขาแต่งตัวไม่ได้ขับกับบุคลิกเขาไม่ได้ขับกับเพลงเขาเชื่อเถอะมันก็จะไม่ถึงมันคือสิ่งเดียวกันนะครับโอเคแต่น้ำหนักเพลงมันเยอะกว่าอาจจะ80-20อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นอิทธิพลเรื่องการแต่งตัวก็มีผลมากผมเริ่มชอบเพลงร็อกก่อนเมทัลก่อนสมัยนั้นวงที่พูดมาทั้งหมด Trivium Children of Bodom อะไรก็ตามรวมถึงวงไทยที่พูดไป Retrospect หรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบใส่เสื้อผ้าค่อนข้างร็อกค่อนข้างแบบสกินนี่จัดไม่พอตอนแรกรู้ว่าไม่ชอบร็อกแต่ไม่คิดว่าไปถึงเลเวลแบบเมื่อก่อน Retrospect แบบแบบเลสปินก็จะเป็นความคลาสสิกร็อกหน่อยแต่อันนี้เราช่วงแรกๆมันเป็นเรื่องแบบเมทัลอีโมสไตล์อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเขาก็จะแต่งตัวแบบค่อนข้างจะเป็นความสตรีทแบบอเมริกันรองเท้าแวนส์กางเกงเดฟเสื้อตัวเล็กๆเสื้อเชิ้ตหรือเสื้ออะไรก็ตามที่มันมีความแบบอย่างนั้นมีความกะโหลกสกูหน่อยกะโหลกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งช่วงนั้นเราก็ชอบอย่างนั้นเพราะรู้สึกว่ามันเท่เวลาเขาเพอร์ฟอร์มกับการแต่งตัวมันเท่มากยกตัวอย่างเราไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาตอนประมาณม.4 ม.5 เนี่ยเราไปดูวงใต้ดินที่เขาเล่นนะเขาก็แต่งตัวอย่างนี้กันหมดแล้วเขามอสกันหมายถึงว่าเอาตัวมาแบบเต้นเป็นวงแล้วเต้นโขมันเท่มากทุกอย่าง energetic ของคนเนี่ยมันเท่มากเราก็เลยชอบแล้วก็แต่งมาเรื่อยๆแล้วมันก็ถูกเปลี่ยนตามกาลเวลาพอเราเริ่มมาเปลี่ยนฟังพวกไทป์แบบที่เป็นบลูส์จอห์นเมเยอร์ฟังอะไรเงี้ยเราก็เริ่มอะไรที่มันเบาลงซอฟต์ลงมีความแบบมินิมอลขึ้นลายจะเริ่มน้อยลงแล้วเพลงมันมีความวินเทจในโทนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยความวินเทจมันเจ๋งดีว่ะมันคลาสสิกดีมันซาวมันไม่เหมือนความโมเดิร์นของเมทัลอย่างเงี้ยเราก็เริ่มไปดูอะไรวินเทจเริ่มไปรู้จักจิมมี่เฮนดริกม.5 ม.6 เราก็เริ่มเอาละเห็นเฮนดริกใส่ขาแฟร์จัดเราก็ยังไม่กล้าใส่เพราะมันบางทีมันดูเยอะไปแต่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกแล้วแหละพอผ่านการเวลาไปวันนึงที่เรากล้า explore มันอินพุตเหล่านั้นมันก็กลายมาเป็นขาแฟร์ในวันนี้มีที่มาแม้กระทั่ง The Beatles เองวงอังกฤษต่างๆ Arctic Monkey อะไรอย่างเงี้ยเสื้อแหวกอกอย่างเงี้ยผมก็ใส่มาในช่วงผมเคยเห็น Arctic Monkey ตอนเด็กๆแล้วเราก็รู้สึกเฮ้ยมันก็เท่ดีนะไอ้การติดกระดุมน้อยเม็ดเนี่ยรู้สึกว่ามันก็ดูชิลดีอ่ะมันดูชิลดีเนอะเลสเซปเพลนอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ยุค70แล้วทำแล้วก็ลองทำมันสนุกมันสบายใส่เสื้อเชิ้ตแต่รู้สึกเหมือนเสื้อยืดดีอะไรเงี้ยเป็นอินสไปร์มาจากวงดนตรีทั้งนั้นนะครับแต่ว่าสไตล์ไอคอนเป็นฝั่งดนตรีส่วนใหญ่เมนหลักเลยโอเคพี่ปายนี่คือปลดกระดุมจากนักดนตรีใช่ไหมค่ะนี่จากไหนโอ้ยปลดกระดุมครั้งแรกจริงๆเลยคืออากาศมันร้อนกับบ้านเรามันร้อนจริงแล้วทุกคนก็บอกว่าแบบเฮ้ยแบบดูหนังฟังเพลงมากแล้วร้อนเราเป็นคนขี้ร้อนอย่างพี่โปมี
แฟชั่นไอคอนหรือแบบเป็นคนที่อิมโฟเรนซ์ในการแต่งตัวของเรามากไหมครับมีใครเป็นแบบภาพคนนี้แหละคือแบบอิมแพคไปกับเรามากคือถ้าเกิดเป็นสไตล์ไอคอนเลยเนี่ยโปว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆจากหนังหรือเพลงที่เราฟังอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าแก่นหลักๆเลยที่จำได้คือ Big Bang โอ้คนละสไตล์สุดๆเลยเหมือนกันอ๋อเขาโตมาจากบอดี้โกฟคือการชอบ Big Bang ครั้งแรกมันเกิดจากการที่พี่สาวเขาแนะนำวงนี้มาให้แล้วมันเริ่มจากการฟังเพลงก่อนแล้วตอนนั้นคือสมัยก่อนเลยคือโปเคยแต่งสตรีทแล้วโปเคยแต่งฮิปฮอปแล้ว Big Bang ยุคแรกเขาแต่งฮิปฮอปที่สุดแล้วรู้สึกว่าโหแม่งเท่ว่ะแต่พอจุดนึงคือเขาเปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อยๆแล้วโปก็เลยเหมือนคือสิ่งที่ค้นพบจากการที่เขาเปลี่ยนสไตล์มันไม่ใช่ว่าเราแต่งตามนะแต่เราค้นพบว่าเฮ้ยมันคือจะแต่งอะไรก็ได้ในแบบที่เราอยากจะแต่งในแบบที่เราเชื่ออันนั้นแหละก็เลยเป็นจุดแรกที่มัน develop โปให้เป็นแบบเราเป็น personal style ดีกว่าเราอยากแต่งอะไรเราจะใส่แบบนั้นโดยที่ไม่ได้มากำหนดว่าเฮ้ยต้องฟังเพลงแบบนี้เทรนด์แบบนี้เข้ามาอะไรเงี้ยนั่นแหละก็เคยเลยเป็นแก่นณวันนั้นจนมาถึงวันนี้ใน Big Bang ชอบใครมากที่สุดตอนนั้นอยากรู้จริงๆชอบ2คนคือจีดากอนเสด็จพ่อต้องให้แล้วล่ะเสด็จพ่อของแท้แต่ชอบ attitude เขาชอบวิธีการที่เขาแต่งตัวแล้วเขา express ตัวเองออกมาอย่างนี้ใช่ปะชอบความช่างเลือกของเขาโอเคคือสไตลิสต์หรือคนรอบตัวเขาอาจจะเก่งด้วยแหละแต่ว่าคือการที่เขา represent ทุกสิ่งการใช้ชีวิตของเขาออกมารวมถึงเพลงเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาแตกต่างแล้วคนที่ชอบลองมาคือท็อปทำไมถึงชอบท็อปเขาฟิกเกอร์คล้ายโปแล้วคือถ้าพูดง่ายๆคือเราแต่งตามจีก็คงยากแต่ถ้าแต่งคล้ายๆท็อปในช่วง explore เรารู้สึกว่าเฮ้ยแต่งแบบนี้ก็ได้ลองแบบนี้ก็ได้เงี้ยแล้วอันเนี้ยก็ย้อนกลับไปที่เล่าเมื่อกี้ว่าพอจับแก่นได้มันคือเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะแต่งก็แต่งไปเถอะแล้วก็หลังนั้นก็เริ่ม explore ทุกสิ่งจากเนี่ยแหละจากวง Big Bang เพราะก่อนนั้นก็แต่งสตรีทมาก่อนแล้วก็ตามเก็บพวกแบบว่าแกงตัวสะสมใส่บ้างไหมอุ้ยแต่ก่อนใส่บ่อยมากเดี๋ยวนี้ได้ใส่บ้างนั่นแหละดิเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใส่เลยกาวหลุดแล้วใช่กาวแห้งแตกแล้วตอนนี้ค่ะจริงอันนี้คือจุดเปลี่ยนเพราะว่าไอ้ของพวกเนี้ยพอมันเก็บไว้แล้วมันใส่มันเหมือนแบบไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยทนแล้วพอมันไม่ค่อยทนเสร็จแบบโปรู้สึกว่าสมมุติโปซื้อมา 7,000 ในสมัยยุคเมื่อแบบ15-16 ปีก่อนมันแพงมากถือว่าแพงกับเด็กคนนึงแพงมากแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าโหจ่ายไป 7,000 แล้วมันไม่สามารถเก็บได้นานขนาดนั้นแล้วอะไรล่ะที่มัน last long นั่นก็คืออีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่ทำให้โปชอบ gentleman style แบบทุกวันเนี้ย gentleman แบบไหนที่คิดว่าเป็นเล้าสุดคือแบบ dandy ที่คือโปไม่สามารถแบบใส่สูทผูกไทแล้วก็แบบยืนตัวตรงได้ตลอดเวลาเพราะจริงๆคือเราเป็นคนแอคทีฟไอ้ความเป็นแดนดี้มันคือ attitude ของการที่แบบว่าแบบใส่สูทแล้วก็ปลดแล้วปลดกระดุมแล้วใส่แหวนวงโตๆหน่อยแล้วก็ถอดเน็กไทออกแล้วปลดกระดุมเสื้อแล้วก็จิบไวน์หรือแชมเปญหรือค็อกเทลแล้วคุยกับเพื่อนมันมีความ flexible มากกว่าการที่มันจะเป็น gentleman ใช่นั่นแหละก็ develop จากอันนั้นมาจนวันนี้น่าสนใจเพราะงั้นเราจะไปต่อกันที่ข้อ3ซึ่งข้อ3เป็นอีกอย่างที่เราอยากรู้จักพี่โปเพิ่มคือสไตล์ของการแบบการเป็น sartorial หรือ dandy เริ่มสนใจสิ่งนี้ได้ยังพอจากจุดนั้นโปเริ่มสนใจอะไรก่อนตรงนั้นโปเริ่มสนใจของ quality แล้วอะไรล่ะที่มันอยู่ได้10 ปีกับการลงทุนสิ่งนั้นนั่นก็เป็นการเริ่มจากการที่สะสมของเขาหนังก่อนแต่แรกๆคือเงินอาจจะไม่ได้เยอะมากก็ไปค้นพาผมไปด้วยนะมันของดีเยอะนะเยอะมากค่ะเยอะมากของดีเยอะมาก 3-4 ปีแล้วพาผมไปแต่แปลว่าถ้าเป็นคนช่างเลือกแปลว่าจะต้องรู้ประวัติของดีแบบต้องเข้าใจว่าแบบจริงๆแล้วของแต่ละชิ้นน่าสะสมอะไรอันนี้คือจุดเริ่มต้นของการสะสมสิ่งนี้เลยใช่จุดเริ่มต้นของการสะสมสิ่งนี้เริ่มต้นจากรองเท้าก่อนเพราะรู้ว่าหนังเนี่ยมันอยู่กับเราได้นานแล้วบวกกับการที่หนังมันเย็บตะเข็บตรงขอบรองเท้าด้วยก็เลยรู้สึกว่าโหมันอยู่นานแน่นอนแล้วมันใช้กันแบบว่า10 ปีส่งต่อถึงลูกได้จริงๆนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆที่ทำให้เรากล้าเข้ามาในซาริเอลทุกอย่างแล้วเราก็เริ่มค้นหาว่าอะไรที่เราสามารถใส่ได้อีก10 ปี20 ปี30 ปีข้างหน้าแล้วมันไม่แบบมันไม่เอาออกไปก็น่าจะเป็นพวกสูทคือกางเกงคือโปชอบใส่กางเกงทรงกระบอกแบบตรงแบบไม่มีดับเบิลที่ปลายขา
เพราะโป๊รู้สึกว่ามันจะใส่เมื่อไหร่อ่ะมันก็ยังดูดี หรือว่าเสื้อแจ็คเก็ตหรือสูทถ้ามันคัตติ้งดีๆแล้วมันคัตติ้งเราอ่ะเวลาคนมองต่อให้เขาไม่รู้เรื่องสูทเขาก็รู้ว่าเฮ้ยคนเนี้ยช่างเลือกเพราะมันเหมือนเป็น second skin ของเขาเวลาใส่อะไรที่เหมาะกับเราอ่ะเพราะว่ามันตอบโจทย์ไม่ว่าเวลามันผ่านไปนานแค่ไหน แต่อาจจะต้องออกกำลังกายตลอดเวลาเพราะอีก10 ปีมันหุ่นเปลี่ยน ก็ต้องหุ่นเปลี่ยนก็ต้องเป็นหุ่นเท่านี้ตลอดเวลา ไม่แต่ข้อดีของการตัดพวกสูตร bespoke โอเคราคาอันสูงแต่เขามีฟิตติ้งของเราสามารถปรับให้ได้ก็จริงนะพอมันเป็นแบบ bespoke จัดมากๆมันคือของเราคนเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ยใส่กี่ครั้งมันก็ยังเป็นเราอยู่ดีเลยใช่เมื่อกี้พี่แมนบอกว่าพาไปช็อปพาไปเลือกอะไรเงี้ยเรื่องสูตรหรือเรื่องรองเท้ายังมีแบบมีการอินฟลูเอนซ์มีการแชร์กันบ้างไหมครับก็มีจริงยกตัวอย่างรองเท้าบูทที่เป็นคาร์บอยบูทช่วงสัก4 ปีที่แล้ว 3-4 ปีที่แล้วผมยังไม่กล้าใส่เยอะคืออินพุตในหัวผมเต็มไปหมดเลยแต่ผมไม่กล้าใส่เพราะผมรู้สึกว่าภาษาไทยคือมันแรดผสมตัวมันไม่พอคนแรดมากแรดไม่ใช่คำไม่ดีนะแรดคือมันจัดจ้านมากพอจัดจ้านแล้วเราก็แบบเราอยากใส่มากแต่เราไม่รู้จะเริ่มยังไงดีก็เลยไปถามเขาไม่ได้ถามด้วยมันมีงานหนึ่งแล้วเขาอยู่ดีเอารองเท้าบูทมาให้2 คู่ให้ใส่ลองใส่โอเวอร์ไซส์ด้วยนะสมมติเท้า42มันเบอร์45จำได้เลยเราก็ลองใส่แล้วก็มันก็สวยคือมันสวยอยู่แล้วแหละในเพราะอินพุตในหัวเราเยอะมากแล้วก็ใส่สักพักนึงมันสวยกูต้องซื้อดีวะเสียเงินมันก็ต้องเสียเงินก็ไปถามปุ๊บไปที่JJก่อนเลยมันก็เริ่มสตาร์ทจากตรงนั้นแล้วก็รวมถึงรองเท้าหนังที่เป็นแนวแดนดี้แนวอะไรก็ตามคือจริงในอินพุตในหัวเราก็เยอะเพราะว่าเราก็ฟังพวกอย่างที่บอกมีความฟิตตี้มีความแฟรงค์ซินาตราอะไรเงี้ยภาพพวกนั้นอยู่ในหัวเราเยอะมากแล้วก็สตาร์ทเหมือนกันจากร้านเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปจริงๆมันมีบ้างอยู่แล้วแต่เราอาจจะไม่ได้แบบไปไฮไลท์ไปเก็บรายละเอียดเยอะนั่นเป็นส่วนของพี่โปเราอยากมาฝั่งของพี่หมายบ้างซึ่งข้อที่4เนี่ยเราไปทำรีเสิร์ชมาว่าพี่หมายชอบเรื่องของแอ c เซสซอรีครับซึ่งการสะสมของชิ้นนั้นก็คือนาฬิกาทำไมถึงเป็นนาฬิกาครับผมว่าทุกอย่างของผมเองกับหลายๆคนที่กำลังฟังอยู่น่าจะเป็นเรื่องของอินพุตที่เข้ามาด้วยอย่างที่ผมบอกไปตอนเริ่มว่าพอพ่อแม่หรือใครก็ตามเขาพาเราไปเมืองนอกนอกจากร้านเสื้อผ้าก็คือร้านนาฬิกาที่เขาไปดูเราเห็นมาตลอดเราเห็นตั้งแต่นาฬิกามันยังราคาไม่เท่านี้จนถึงมันเล่นโอเวอร์ไพรซ์ไปช่วงโควิดมันคือเรื่องราคาหนึ่งเรื่องดีไซน์เรื่องความหลากหลายเพราะเราไปเห็นของจริงอ่ะเยอะๆตลอดเราจะเห็นโอ้โหรายละเอียดดีเทลต่างๆมันเจ๋งจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้อินพุตในหัวเราเยอะแล้วพอเรามีโอกาสมีทุนทรัพย์มีคอนเนคชั่นมีอะไรเงี้ยเราก็เริ่มอยากได้ในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันสวยไทป์ที่ผมชอบมันจะมีความ timeless มันจะมีความเป็น dress watch ซะส่วนใหญ่จะไม่ใช่ sport watch นะครับหรือถ้าเป็นสปอร์ตก็เป็นสปอร์ตในช่วงที่แบบสปอร์ตยุคแรกๆที่ตอนเนี้ยสปอร์ตตอนนั้นมันกลายเป็นนาฬิกาแบบกึ่ง dress watch ไปแล้วสำหรับเราที่ไม่รู้เรื่องนาฬิกาความแตกต่างระหว่าง dress watch กับ sport watch มันต่างกันยังไงเราใส่ smart watch อย่างเดียวยกตัวอย่างตามชื่อเลยให้ dress watch ก็คล้ายๆแนวที่แดนดี้แต่งหรืออะไรก็ตามที่เราก็คือนาฬิกาที่มีรายละเอียดหน่อยมีความสวยงามมีความไว้แต่งเอาไว้แต่งตัวเป็นแอ c เซสซอรีนึงแหละมากกว่าการที่จะใช่กับกันถ้าเราเอาสปอร์ตวอชมาแต่งกับตัวนี้มันอาจจะมีความแบบนาฬิกาอย่างไรคะก็ผมชอบเปียเจ้พี่ก็ได้นี่สวยมากนะสวยมากค่ะหน้าปัดคือแบบสีสวยสุดพอเราเอาสปอร์ตวอชมาใส่กับนี้มันได้นะครับมันได้หมดแล้วแต่เราจะแมทช์แต่ว่าในเรื่องของคาแรคเตอร์ตามชื่อมันก็สปอร์ตมาใส่กับไทป์แบบเนี้ยที่เป็นโปรแต่งตัวเนาะมันก็จะมีความแบบกัดกันนิดนึงอาจจะกัดในเชิงดีก็มีนะครับแต่หมายถึงว่าในรสนิยมของเรารู้สึกว่ามันอาจจะทำให้นาฬิกาเด่นเกินไปเดรสวอชมันก็จะง่ายกับพอเป็นเดรสวอชถ้าเราไปแต่งกับพวกชุดออกกำลังกายชุดฟิตเนสสมมติอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็คงแบบไม่ค่อยอาจจะเป็นเหมาะเท่าไหร่อาจจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งรวมถึงฟังก์ชันหลักๆคือเดี๋ยวนาฬิกาขูดรวมถึงฟังก์ชันด้วยเพราะว่าพอเป็นสปอร์ตวอชเนี่ยเรามาใส่มันก็จะมีความแบบฟังก์ชันที่หลากหลายกลไกแต่ dress watch มันจะมีความคลาสสิกความ slow ความ high touchable บางอย่างในนั้นแต่ข้อเสียคือมันก็จะไม่ฟังชั่นอลสักเท่าไหร่
ซึ่งบางคนอาจจะแบบนาฬิกามันก็แค่แบบบอกเวลาอย่างเงี้ยแต่ทำไมคนชอบนาฬิกามันชอบนาฬิกาจริงๆมันมีมากกว่าอะไรแค่บอกนาฬิกาชอบอะไร เวลา อย่างฝนรู้สึกว่าพอฝนคุยกับคนสะสมนาฬิกาก็จะแบบซื้อฟังก์ชันซื้อความวิจิตรของฟังก์ชันบางอย่างซื้อแมคานิกข้างในที่มันแบบฟันเฟืองแบบคือธรรมชาติของคนน่ะทุกวงการผมว่าถ้าอยากได้อะไรมันจะมีเหตุผลรองรับนั่นแหละมันไม่เกี่ยวสำหรับผมนะมันไม่เกี่ยวว่าเราต้องกลไกมันเพอร์เฟกต์ว่ะเฮ้ยมันมีรายละเอียดที่เพอร์เฟกต์สุดท้ายแล้วนาฬิกาดิจิตอลมันตรงกว่านาฬิกาไขลานอีกถ้าเราดูเรื่องเวลาที่มันเที่ยงตรงถูกไหมฮะแต่ว่าเราซื้อในเรื่องของ high touchable เราเห็นถึงรายละเอียดเห็นถึงสตอรี่เห็นถึงกิมมิคเห็นถึงความสบายใจบางคนซื้อนาฬิกาเพราะว่าบ่งบอกสถานะทางสังคมบางคนนะครับบางคนซื้อเป็นการลงทุนบางคนซื้อเพราะชอบก็แล้วแต่ใครว่ากันไปแต่แบบเมื่อกี้แอบขอพูดในฐานะที่เป็นดีไซเนอร์นี่คือลูกค้าชั้นดีของแบรนด์มากเลยอะคือไม่รู้สึกว่าแบบเมื่อกี้สิ่งที่ทั้งมาและโปพูดอะมันคือวิชั่นที่ดีไซเนอร์อยากได้ยินจากลูกค้าว่าแบบเขาสะสมของเราเพราะอะไรเงี้ยแบบอย่าง2คนนี้มีเกณฑ์ในการสะสมที่แบบรู้เลยว่ามันคือ personal มากๆเพราะมันคือสิ่งที่ชอบแล้วมันค่อยตามมากับฟังก์ชันหรืออะไรต่างๆที่เราอาจจะได้ใช้หรือว่าอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้คือรู้สึกว่าแบบเป็นการคุยเจาะลึกเรื่องแฟชั่นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย2คนนี้สนใจเรื่องแฟชั่นจริงๆแบบมากๆอ่ะแอบชื่นชมค่ะในฐานะดีไซเนอร์พอข้อที่5เนี่ยเราอยากรู้เรื่องพี่ไมค์พี่อาโปในการทำงานกับแบรนด์ระดับโลกอย่างเช่น Dior เนาะเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้แบบจุดที่ Kickstart ให้ทั้งสองคนก้าวสู่ระดับโลกเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับ Dior มีโมเมนต์ไหนที่เราประทับใจเป็นพิเศษในแง่ของการทำงานแล้วรู้สึกว่ามันความ professional ระดับโลกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตอน pre-production เนี่ยทั้งทีมไทยเองทั้งทีม regional รวมถึงฝรั่งเศสเองเนี่ยเขามีการ contact กันตลอดมันหลุดไม่ได้เลยครับมันไม่ใช่แค่เสื้อผ้าอย่างเดียวคือเรื่องหน้าเรื่องผมเรื่อง timing อะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นทุกขั้นตอนมันคือสิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจว่าเฮ้ยการทำงานอย่างนี้แหละคือการทำงานที่สุดท้ายแล้ว consequence หรือผลลัพธ์ที่ออกมามันมักจะไม่พลาด 99% น่ะมันจะตรงเป้าซึ่งมันควรจะเกิดกับทุกสายงานมันพูดง่ายนะเรื่องพวกเนี้ยแต่เวลาเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันแอบยากด้วยความเป็นมนุษย์ human error human อะไรบางอย่างของความเป็นคนเนี่ยมันทำให้ความสติ๊กพวกนี้มันหายไปแต่การทำงานกับยกตัวอย่างกับ Dior ที่ผ่านมาเนี่ยมันแทบจะไม่มีปัญหาอย่างนั้นเลยมันแทบจะเพอร์เฟกต์นะครับนี่คือสิ่งที่ผมประทับใจในระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาวางแผนหมดแล้วเขาไม่ได้วางแผนแค่ละคนเดียวเขาวางแผนอย่างเงี้ยทั้งโลกรวมถึงโชว์ก็ตามรวมถึงไม่ว่าใครก็ตามที่เดินก้าวเข้าไปในโชว์เขาไม่ว่าคนมาร่วมงานหรือแม้กระทั่งไปถึงจีซูหรือเจนนิเฟอร์ใดๆก็ตามเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีคนที่ซัพพอร์ตเขามารับเขาพาเขาไปนั่งที่พาเขาไปที่โปรโตคอลหรืออะไรก็ตามทั้งหมดมันถูกวางแผนหมดว่าใครเดินเข้ามาทางไหนใครเดินออกทางไหนต่อถัดมาคืออะไรใครจะลุกก่อนใครจะนั่งตรงไหนทั้งหมดมันคือการจัดการแล้วสื่อจะอยู่ตรงไหนแล้วโชว์จะเริ่มตอนกี่โมงทำไงให้คนโฟกัสไปที่โชว์ทั้งหมดได้คือทั้งหมดมันคือการวางแผนกันมาอย่างดีพร้อมมันอาจจะเกิดการติดขัดปัญหาบ้างแต่เราในฐานะผู้ร่วมงานเรารู้สึกว่ามันเพอร์เฟกต์กับการที่ได้ไปร่วมงานก็รู้สึกว่าอันนี้มันคือการทำงานระดับโลกจริงๆมันคือการที่เตรียมตัววางแผนแจกจ่ายงานลงมือทำเล่าให้ฟังในมุมของแบบพอเราทำแบรนด์อย่างเงี้ยการที่แบบทำงานเพื่อที่จะ preparation ทุกอย่างให้กับคนที่ต้องมางานเราอ่ะจริงๆคือปกติดีไซเนอร์จะทำงานอยู่ประมาณ6เดือนเนอะล่วงหน้าใช่ปะแต่การ preparation นั้นนะก็6เดือนล่วงหน้าเหมือนกันคือวันที่ตัวดีไซเนอร์เองประกาศว่าจะทำคอลเลกชันเนี่ยทีม PR คือคิดเลยต่อว่าแบบถ้าทำคอลเลกชันนี้ฉันจะเชิญใครแล้วในระหว่างการทำงาน6เดือนมันคือการเลือกลุคให้เลยว่าแบบดีไซเนอร์คิดลุคนี้มาลุคนี้เหมาะกับใครอย่างถ้าสมมติถ้าเป็นเราเป็นคิมโจนส์เราคงแบบทำงานต่อแล้วเราก็คงเป็นคนพูดเองแบบอันนี้เราอยากให้มายใส่อันนี้เราอยากให้อโปใส่อันนี้เราอยากให้ใครใส่อะไรเงี้ยมันคือการ preparation 6 เดือนเต็มที่จะให้คนเห็นเพียงแค่15นาทีนั้นน่ะในโชว์แต่ว่าในความเบื้องหลังจริงมันคือทำงานกัน work hard มากๆกับพาร์ทเนี่ยซึ่งแบบพอมันถึงเวลาที่โชว์จริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าหลายๆคนอึ้งและทึ่งกับตัวโชว์ในขณะเดียวกันก็อึ้งและทึ่งกับการที่พลังของดาราทุกคนที่ไปอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยมันอย่างที่มายบอกแหละว่าพอมัน preparation มาพร้อม 99% มันก็จะฮุกติด
ว่าทำไมโชว์ครั้งนี้มันต้องเป็นไปได้แบบนี้เนี่ย ข้อที่ 6 เราอยากรู้ว่าแฟชั่นโชว์ที่พี่ชอบ ประทับใจมากที่สุดส่วนตัวคือโชว์ไหน ชอบอันไหนมากที่สุด เริ่มจากพี่ใหม่ก็ได้ คือถ้าในมุมของ presentation ผมชอบ Spring Summer 2024 ค่ะ ของคิมโจนเขาเรียกว่าความเซอร์ไพรส์บางอย่างที่เขาโผล่มาจากข้างล่าง มันทำให้เรามันจุดประกายในการเฮ้ยอะไรวะ แล้วเราพอไปตาเราไปแคชแล้วดูชุดนะครับ กับการที่เขาแมชมากับการพรีเซนต์ทุกอย่างมันทำให้เราแบบอยากดูจนจบ ซึ่งมันก็จวบหัวได้ดีแล้วก็ตัวชุดก็สวยเซตต่างๆพรีเซนต์ทุกอย่างดีหมดเลยในมุมที่เราได้เห็นด้วยตาจริงๆตรงนั้นนะครับ ของพี่โปค่ะ โปเห็นเหมือนพี่มายเลยว่าโชว์ที่ชอบที่สุดโชว์หนึ่งก็คือ Spring Summer 2024 ของจิมโจนเพราะว่าในระหว่างที่ก่อนที่จะเริ่มโชว์โปหันมองทุกคนเลยอยากรู้ว่าเขามีรีแอคยังไงกับโมเมนต์ตรงหน้าเพราะมันไม่มีอะไรมาวางใดๆทั้งสิ้นคือแบบอันนี้ในฐานะที่ไม่ได้ไปดู แต่ว่าดูโชว์เราว่าอันนั้นเป็นโชว์ที่คิมโจนจะทำให้ทุกคนประทับใจมากที่สุดเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่กับ Dior มาเขามีแพทเทิร์นในการทำโชว์ในรูปแบบหนึ่งที่ถ้าเราดูเขาทุกซีซั่นเราจะเริ่มรู้แล้วว่าคิมโจนมาสไตล์นี้แน่นอนแต่ของปีนั้นเราจำได้เลยว่าตอนเราที่ดูอยู่แบบตอนไลฟ์จังหวะแรกที่เราเห็นคือเราแบบเรากรี๊ดใส่น้องในออฟฟิศเราเลยแบบว่าทำอะไรวะเอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบคือด้วยความพอเป็นดีไซเนอร์ด้วยกันเราจะดูว่าแบบแต่ละโชว์เราไม่ได้ดูแค่เสื้อผ้านะเราดูว่า environment ของการทำโชว์ของดีไซเนอร์แต่ละคนตั้งใจจะสื่ออะไรซึ่งแบบพอตรงนั้นที่ลิฟต์เปิดแล้วไฮดรอลิกขึ้นจังหวะนั้นคือแบบเอาอีกแล้วลำบากอีกแล้วปีนี้ซีซั่นนี้คิมโจนกินแน่นอนอะไรเงี้ยคุยกันอย่างนั้นเลยว่าแบบโอ้ทำโชว์เจ๋งมากจริงๆโอ้ยเขามีดีเทลเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นแบบการร่วมงานของที่ให้มาหรือแม้กระทั่งแบบการจัดสถานที่หรือทุกสิ่งมันคือรู้เลยว่าอันเนี้ยตั้งใจมันคือครบรอบ5 ปีเขาจริงๆ after party ก็ดีใช่ after party ก็ดีแล้วไอ้โมเมนต์ที่อยู่ในงานคือโปขนาดพี่ฝนดูพี่ฝนยังกรี๊ดเลยแบบผมแม่งแต่นี่เห็นด้วยตาเนื้อต้องแบบแต่โปแม่งนั่งอยู่ตรงนั้นคือมันไม่เคยเจออะไรมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นในแง่ของแฟชั่นโชว์พอดูคือทุกคนแบบคุยแบบยังไงว่าอยู่ไหนวะจะเป็นไงแล้วสังเกตแล้วแบบก็ดูการจัดเก้าอี้ของเขาแบบเขาให้ใครนั่งตรงไหนอะไรเงี้ยดูเสร็จปั๊บก็หาทางออกทางเดินเสร็จปั๊บจังหวะนั้นทุกอย่างเงียบหมดเลยทุกคนรู้แล้วว่าเนี่ยโชว์กำลังจะเริ่มแล้วเสร็จปั๊บเพลงค่อยๆขึ้นมันเป็นเพลงที่เล้าอารมณ์พอเล้าอารมณ์เสร็จปั๊บเฮ้ยห้องสี่เหลี่ยมสีขาวเนี่ยเปลี่ยนไปว่ะแล้วเสร็จปั๊บพี่ลองสร้างภาพว่าไอ้ตรงพื้นทั้งหมดมันช่องเหลี่ยมตอนจังหวะที่เปิดแล้วมันเหมือนมีเลเซอร์ทุกช่องเสร็จปั๊บมันมีคนรันขึ้นมาแล้วคอลเลกชันนั้นมันคือบิงบลิงแล้วเสื้อก็นีออนไม่ว่าจะเป็นเขียวฟ้าชมพูโอ้โหแล้วแบบทุกคนแบบโอ้ my god แบบโอ้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วทุกคนนั้นแบบโอ้แบบโคตรแบบโอ้ my god แบบโหขนาดนี้เลยเหรอโหดจริงใช่และไอ้จังหวะเดินในฐานะที่เคยเป็นนายแบบมาก่อนแล้วก็จะงงทุกครั้งเวลาที่เขามีรูทให้เดินโหแม่งนายแบบเดินเก่งมากเพราะมันไม่ได้รูทซ้ำแต่บล็อกกิ้งไม่ซ้ำเลยเนาะจำได้ว่าแบบเพราะเวลาเราดูโชว์เราอยากรู้ว่าเสื้อผ้าที่เราไม่เห็นจะเดินมาเมื่อไหร่แสดงว่าเขาเดินวนไปวนมาแล้วแบบมึงจำไม่ได้เหรอวะมึงจำไม่ได้ไงวะแบบโอ้ยแบบโหแม่งเขาโคตรจีเนียสเลยแล้วอันนี้คือหนึ่งในโชว์ที่พับใจแล้วพอมาโหแม่งเจ๋งว่ะโคตรเจ๋งเลยส่วนข้อสุดท้ายที่เราอยากมาให้พี่ๆช่วยแชร์คือเรื่องของแฟชั่นพีเพิลซึ่งแฟชั่นเนี่ยมันจะไม่สนุกเลยถ้าไม่มีคนใช่เพราะมันคือเกี่ยวกับคนข้อที่ 7เราเลยอยากมาพูดถึงแบบแฟชั่นพีเพิลที่ทั้งสองคนเนี่ยได้ไปเจอมีคนไหนที่เจอเรารู้สึกแบบตื่นเต้นมากที่สุดแบบคนนี้เราชอบเป็นการส่วนตัวแล้วได้โอกาสเจอสักทีที่งานเพราะว่าคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าคนที่อยู่ในวงการแฟชั่นเนี่ยเราชื่นชอบเยอะพอสมควรทั้งจากวงการเพลงยกตัวอย่างเช่น BOF 500ที่เราไปเนี่ยก็เราเจอจาเล็ตเลโต้วง 30 Seconds to Mars เรารู้สึกว่าเราชอบ performance เขาเราชอบ
งานแสดงเขาเราเห็นตัวจริงเขารู้สึกว่าเขาก็มีคาริสมาอีกแบบหนึ่งเพราะว่าการที่เขาแต่งตัวอย่างนั้นในงานวันนั้นเขาก็จะเป็นอีกคาริสมาหนึ่งต่างจากการที่เราเห็นเปอร์ฟอร์มในวงหรือการเล่นเป็นโจ๊กเกอร์ก็ตามจะคนละแบบกันซึ่งมันก็จะรู้สึกอิมเพรสเราในอีกแบบหนึ่งแต่เรารู้สึกสนุกถ้าเกิดเจอแล้วตัวสั่นเนี่ยก็คือคิมโจนส์รู้สึกว่าเขาเจ๋งเขาเจ๋งแบบทั้งการวางตัววิชั่นที่เขามองตอนที่โปเจอมันอาจจะเพราะว่าเขาทำงานอยู่มั้งตอนนั้นแบบไปเจอในห้องเสื้อผ้าเขาตอนที่เขาแบบกำลังดิวงานกำลังเลือกในแบบมาลองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโหเป็นโคตรอัจฉริยะเลยแบบบุคลิกท่าทางวิธีการพูดจาหรือแม้แต่แววตาคือเขาเป็นความตั้งใจที่มันดูพอดีอ่ะมันเลยคูลอ่ะเพราะมันไม่ได้ดูแบบอวดไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูมันต้องบอกใครว่าฉันเก่งฉันเป็นไงแต่ฉันเป็นคนทำงานและฉันตั้งใจฉันรักสิ่งที่ฉันทำอย่างเต็มที่มันเลยกลายเป็นแบบ powerful ที่เราเห็นแล้วแบบน่า respect คนนี้เห็นด้วยมากๆครับเพราะอันที่โบบอกคือวันก่อนโชว์วันก่อนโชว์เราก็จะเห็นวันที่เขา preparation ทั้งหมดด้วยความที่ความไทป์ของเวลาอยู่แล้วด้วยความที่หลายๆอย่างเขาคือคิมโจนส์ณวันที่ก่อนโชว์1 วันแต่เราเข้าไป2 คนเพื่อมีการทำคอนเทนต์บางอย่างได้เจอเขาก็เป็นอย่างที่โบบอกทั้งหมดเลยความพอดีความน่ารักทุกอย่างแล้วก็ผลงานเขาเนี่ยมันรวมเป็นในคนเดียวกันรวมถึง after party เหมือนกันก็เจอเขาก็ยังคือคนเดิมแล้วก็ถ้าพูดถึงคนที่ได้ไปเจอแล้วเราตื่นเต้นจริงๆก็มี2 คนอย่างแบบเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เจอในโชว์ชอบเขามากคือชอบเขาตั้งแต่เด็กๆแล้วชอบมากชอบความเป็นธรรมชาติของเขาการเป็นนักแสดงแล้วก็อีกคนนึงที่เพิ่งเจอคือนาโอมิแคมเบลชอบมากเป็นแบบเมื่อกี้หันเร็วมากอ่ะเมื่อกี้แบบชอบมากเพราะว่าวันนั้นน่าจะเป็นวันเกิดของพี่โปเป็นวันเกิดของโปแล้วเราไปดูคลิปที่พี่โปลงเป็นแบบสอนนาโอมิทำมินิฮาร์ทสอนเขาทำมินิฮาร์ทแล้วนาโอมิบอกนี่คืออะไรนี่คือมินิฮาร์ท small heart อย่างเงี้ยเราให้ฟังหน่อยว่าไปเจอได้ยังไงที่นั่นคือที่ไหนแล้วแบบคือพอดีว่าเพื่อนสนิทของพี่นาโอมิเนี่ยเขาคือคนที่เราแบบว่าเป็นเพื่อนของพี่ปอนเหมือนกันก็คือคนที่จัด Red Scene คือโมครับแล้วเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยแบบว่ามาเจอกันหน่อยไหมอะไรเงี้ยโปก็เลยมีโอกาสได้ไปเจอก็ขึ้นไปบนเพนท์เฮาส์ของเขาเลยโอ้ยเข้าใจถึงความอยู่จุดนั้นเลยแบบคือพอขึ้นไปใช่ป่ะก็จะทั้งฟลอร์มีอากาศอ่ะแล้วพอเดินไปก็คือแบบว่าโหการคือท่าเดินเขาแววตาท่าทางอะไรเงี้ยคือรู้แล้วแบบโหโคตรทรงพลังเลยคือมันเห็นแล้วแบบเขาผ่านแล้วบ้างเขาถึงแบบมาอยู่จุดนี้ได้แล้วการวางตัวเขาคือแบบว่า humble มากซึ่งโปว่าคือมันเจ๋งอ่ะคือเคยได้ยินมานานแล้วแบบคือยิ่งสูงยิ่งต้อง humble นะแล้วพอเราได้เห็นกับตาอะไรเงี้ยมันน่าศรัทธาแล้วว่าพี่ๆทั้ง2 คนโชคดีมากเลยที่ได้เจอทั้งคิมโจนส์แล้วก็นาโอมิเขาเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกันมาอยู่แล้วรู้สึกว่าแบบเป็นคนที่ทำงานจริงๆอ่ะเป็นคนที่รักในสายอาชีพของตัวเองแล้วมันทำให้เรารู้สึกแสดงพลังออกมาต่อเรามากๆเลยนี่คือ2 คนที่ประทับใจแต่ว่าเจนนิเฟอร์สวยเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เดี๋ยวก็ได้เจออีกพี่หมายก็ไปคนนั่งอยู่ตรงหน้าเลยคนนั่งบังพี่ก็เลยนั่งมองอัญญาจอยแทนคนนั่งติดกันโอ้my คนนั่งจอยพี่ก็เลยนั่งดูอัญญาจอยแทนครับชอบมากโอ้ my god หยอกโอเคค่ะนี่ก็คือทั้งหมด7 ข้อของทั้ง2 คนนะคะที่ทำให้เราได้เห็นว่าแบบจริงๆแล้วคำว่าแฟชั่นของ2 คนเนี้ยแบบสำคัญกับทั้ง2 คนมากกว่าที่เราเข้าใจด้วยซ้ำเลยสรุป7 สิ่งที่ My Apple ชอบมากที่สุดเกี่ยวกับแฟชั่นข้อที่1เรื่องราวสไตล์การแต่งตัวที่ได้อิทธิพลมาจากคนในครอบครัวข้อที่2สไตล์ไอคอนที่ส่งผลเรื่องการแต่งตัวทั้งคนดนตรีของ My และวง Big Bang ของ Apo ข้อที่3ความชื่นชอบเรื่องสูทและสไตล์แดนดี้ของ Apo ข้อที่4ความสนใจเรื่องนาฬิกาของ My ข้อที่5การทำงานแบบมืออาชีพกับแบรนด์ระดับโลกอย่าง Dior ข้อที่6
แฟชั่นโชว์สุดตระการตาของ Dior ที่ทั้งสองคนชอบมากที่สุดและข้อที่ 7 คนในวงการแฟชั่นที่ทั้งคู่ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวอย่างเจเรต เลโทและคิมโจนส์และนี่คือ 7 Things My Apple Love About Fashion คนก็ขอบคุณมากที่มาแชร์กับเดือดสนัดแล้วก็รายการ 7 Things We Love About กับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลย ขอบ นะ คุณ ครับ มากค่ะ สุดท้ายนะครับขอขอบคุณเก้าอี้รุ่น Extreme จากแบรนด์ Barrier ซึ่งเป็นเก้าอี้ที่สไตลิชมากๆที่เรากับพี่ฝนนั่งอยู่ตอนนี้นะครับผมทั้งทรงก็สวยนั่งก็สบายด้วย ซึ่งเป็นแบรนด์จากประเทศนอร์เวย์นะครับผมถ้าใครอยากรู้หรือว่าอยากซื้อเฟอร์นิเจอร์จากแบรนด์สแกนดิเนเวียนก็ไปเจอได้ที่ร้าน North Republic นะครับผมก็สำหรับวันนี้รายการ 7 Things We Love About ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ